ครับลูกค้าเดี๋ยวถ้าสินค้าครับผมมีปัญหายังไงนะครับสามารถมาเปลี่ยนได้2 เดือนครับผม60 วันนะครับ60 วันเลยเหรอใช่ครับผมหมายถึงว่ามีปัญหายังไงครับปัญหาในเรื่องของการใช้งานหรือว่าไซส์ไม่ตรงเมคกิ้งไม่ตรงอย่างเงี้ยครับผมเหรอเอามาเปลี่ยนได้เลยสามารถเอามาเปลี่ยนได้ครับเหรอรับไปแล้วมันเพิ่งพบเจอว่ามันแตกอย่างนี้มันมีแตกหรือไม่ก็พื้นหลุดใช่ครับโอเคแต่ว่าถ้าสมมติลูกค้ารับไปแล้วไปเดินแล้วพื้นมันเป็นแบบรอยการใช้งานมาใช่แล้วพื้นมันหลุดอันนี้ไม่สามารถไม่ได้เนาะหมายถึงว่าไปถึงบ้านจากโรงงานมาไปถึงบ้านแล้วเรากำลังจะใส่แล้วว่ามันหลุดกำลังใส่ปุ๊บหลุดแล้วตรงนี้แตกตรงนี้ขาดใช่ครับโอเคแต่ไม่ใช่ว่าใส่วิ่งสักพักนึงแล้วเอามาเปลี่ยนอย่างนี้ไม่สามารถเปลี่ยนได้แต่รบกวนพื้นอย่าเพิ่งผ่านการใช้งานแล้วก็รบกวนมีแท็กสีส้มๆตัวนี้ผมนิดนึงนะครับเก็บไว้เนาะใช่ครับมาพร้อมใบเสร็จนะครับผมใบเสร็จด้วยครับผมทุกรุ่นเลยใช่ครับผมสุดยอดโอเคขอบคุณครับแล้วเดี๋ยวค่อยไปจ่ายตังค์ที่เคาน์เตอร์เนาะอันนี้เราถือถุงนี้ไปก่อนโอเคครับโยกตัวรถไฟไม่เสร็จแล้วครับเดี๋ยวผมตามไปครับผมเบอร์ 5ได้หมดแหละของหนูถ้าเป็นเบอร์ 5ได้หมดคือเรารู้แล้วเราเนี่ยสวยดีกันรุ่นนี้ก็สวยนะสวยแล้วมันไม่ใช่สีดำนะมันออกเป็นสีกลมนี่แกะกล่องกันเลยนะคะนี่แกะกล่องวันนี้ใหม่อันนี้สวยมากเลยอ่ะดูพื้นดินี่ดูพื้นดิสวยไหมสวยมากเราได้นะเดี๋ยวอันนี้ยังไม่ได้รัดเชือกไงรัดเชือกก็ยังโอเคเพราะว่าเชือกยังหลวมๆอยู่เลย